อีดอกไม้จันทร์มันเอายาสูบไปถวายหลวงพ่ออยู่วัดมันมีหอดค่ำก้าวถวายยาสูบพุทตัวกูก็เกิดมาหลายปีกูก็เพิ่งจะรู้ว่าค่ำก้าวถวายยาสูบก็มีหลวงพ่ออยู่วัดเราก็ยังว่ามันมีอยู่ติโยมดอกไม้จันทร์ค่ำก้าวถวายยาสูบเราว่ามันว่ามีโพดขนาดข้าวสารอาหารแห้งข้าวตอกดอกไม้ก็ยังมีค่ำก้าวถวายยาสูบก็มีค่ำก้าวถวายตัวมันว่าหลวงพ่อแล้วก็ว่าเอาที่สบายใจเว้ามากก้าวมากเราว่ามันกระตังน้ำหมูสามจบมันก็ว่าอีมั่งควรถ่วมปากถ่วมดังจักสิตายสิยังกะรูมิมันว่าหลวงพ่อแล้วว่าห่วยข้ามก้าวถวายยาสูบมันคือเป็นแต่มรณภาพไว้เถอะแล้วว่ากูกับหัวตาเคยได้ยิน